วัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนชาเขียวค่ะสูตรเค้กเนื้อนุ่มสูตรเค้กง่ายๆจะทำทานเองหรือว่าจะทำเพื่อสร้างรายได้ก็สามารถทำได้ง่ายๆค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะก่อนจะลงมือทำก็เปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะจะอบที่อุณหภูมิ160องศาก็จะวอร์มไฟไว้ที่170องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะต่อไปเราก็มาแยกไข่ค่ะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันค่ะอย่าลืมเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่นะคะและก็ระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวค่ะเสร็จแล้วเราก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงก่อนค่ะใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดงคนให้เข้ากันจากนั้นใส่น้ำมันและนมสดตามลงไปค่ะน้ำมันจะใช้เป็นน้ำมันพืชน้ำมันคาโนล่าหรือน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันมะพร้าวก็ได้ค่ะแต่ไม่แนะนำน้ำมันปาล์มนะคะเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะถ้าใครใส่กลิ่นลงไปก็ให้ใส่ในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะต่อไปเราก็จะใส่แป้งค่ะร่อนแป้งเค้กและผงฟูตามด้วยผงชาเขียวเสร็จแล้วร่อนลงไปในส่วนผสมค่ะร่อนแป้งลงไปหมดแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันด้วยความเร็วค่ะคนให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งด้วยความเร็วหากต้องการใส่สีเขียวก็ใส่เพิ่มได้เลยค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันจากนั้นพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะต่อไปเราก็มาตีไข่ขาวค่ะเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวถ้าไม่มีสามารถใช้ครีมออฟทาท่าหรือน้ำส้มสายชูได้ค่ะจากนั้นก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะจะทยอยแบ่งใส่น้ำตาลทรายทั้งหมด3ครั้งค่ะแต่ละครั้งก็ห่างกันประมาณ 10-15 วิใส่น้ำตาลทรายลงไปหมดแล้วก็ตีต่อค่ะตีจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเสร็จแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ30วิเพื่อตัดอากาศค่ะต่อไปเราก็จะนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงค่ะโดยจะทยอยแบ่งใส่ไข่ขาวมาผสม3รอบค่ะแต่ละรอบก็ให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือค่ะจนกระทั่งไข่ขาวหมดแต่ก็ต้องทำด้วยความเร็วหากทำช้าอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เค้กยุบได้ค่ะใส่ไข่ขาวและคนตะล่อมจนหมดแล้วขั้นตอนสุดท้ายใช้ไม้พายช่วยคนตะล่อมเพื่อให้เข้ากันเร็วขึ้นค่ะจากนั้นก็นำส่วนผสมไปตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะใช้ถ้วยกระดาษจีบเบอร์3220วางในถ้วยขันข้าวขนาด8เซนค่ะสูตรนี้ทำได้12ถ้วยค่ะแจ็คชั่งน้ำหนักได้ประมาณ50กรัมรวมน้ำหนักถ้วยนะคะตักใส่ถ้วยเสร็จแล้วก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศค่ะจากนั้นเราจะตกแต่งหน้าเค้กด้วยไวท์ช็อกโกแลตชิพค่ะโรยไวท์ช็อกโกแลตชิพด้านบนในแต่ละถ้วยค่ะหรือเพื่อนๆจะตกแต่งอย่างอื่นก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะจะตกแต่งต่อด้วยอัลมอนด์สไลด์และลูกเกดค่ะสำหรับลูกเกดก็ให้นำไปแช่น้ำก่อนนะคะเสร็จแล้วนำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 18-20 นาทีขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านด้วยนะคะเมื่อเห็นว่าเค้กสีสวยดีแล้วลองทดสอบด้วยการใช้นิ้วจิ้มลงไปถ้าเค้กเด้งกลับมาก็คือสุกแล้วค่ะจากนั้นก็นำออกจากเตาเคาะเบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวแล้วก็จะนำเค้กออกมาพักไว้ให้เย็นโดยการคว่ำเค้กลงค่ะเมื่อพักจนเค้กเย็นแล้วก็นำมาทานได้เลยค่ะถ้าใครทำขายก็นำไปแพ็คใส่กล่องได้เลยวันนี้แจ็คมีตัวอย่างการใส่กล่องเป็นกล่องแบบฝาล็อกขนาด8เซนค่ะใส่ได้กำลังดีเลยค่ะเนื้อเค้กชิฟฟ่อนชาเขียวสูตรนี้เนื้อนุ่มหวานน้อยหอมอร่อยทำง่ายมากๆเลยค่ะจะทำทานเองหรือจะทำเพื่อสร้างอาชีพก็สามารถทำได้ง่ายๆค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่สามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์หรือกดส่งหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แจ็คได้นะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ